สวัสดีครับ FC วันนี้จะขึ้น 950 นะครับวันที่ 2อันนี้ขับมาช่วยเขาขึ้นนะครับรถจอดเตรียมไว้แล้วครับเดี๋ยวขออนุญาตครับ 950 เอากลับกม20นะครับแบอีกแบอีกแบสุดแล้วเหรออีกโอเค